พี่ภูมิกินไก่ได้ครับ ไก่ทอดที่ยังอยู่ ทุกคนครับพี่ภูมิกินไก่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นโรคเกาต์นะคะอาจจะเป็นเกาต์รับตัวเอง เอ้ย กั้งสดๆครับกั้งสดๆนาฮีนาฮี สดมากเพราะไม่ติดเปลือกเนื้อไม่ติดเด้งๆเลย แสดงว่า สดกว่านั้นก็กินตัวนี้ละสดเลย สดไปสดไป อันก็ไม่ไหวนะ กินอะไรครับพี่บอลอกไก่สายฟิตเนสสายฟิตเนสขอกินอกไก่ย่างครับ ขออนุญาตขโมยนิดนึงนะครับ ไม่ได้ครับน้ำลายฟอดเลยครับหมูกันไกลคมมากเลยอ่ะ ที่ติดปลายขอโทษนนพอดีหิวโหแล้วเขาเป็นหมดเลยเหรอเนี่ย ใช่พี่ กุ้งเป็นหมดเลยนะ ใช่ครับ ทำไงดีวะให้เขาตายน็อกเอาแข่งเขาได้ไหม อุ้ยน็อกมาแล้ว ตายแย่ เนี่ย น็อกน้ำแข็งครับ งั้นเราพยายามเลยนะครับ ไม่ช่วยนี่ไง ใช่ดูเห็นไหม อยู่เลยอยู่เลย ชิวๆมันเปิดแอร์เย็นๆดราม่านะ มันไม่น่าใช่อ่ะพี่ภูมิ น้ำส้มสำหรับนางเอกเขาเรียกว่าวอร์มคอ ยังไม่เริ่มใช่ไหมครับ ยังไม่เริ่มขอกินข้าวก่อนวันนี้เป็นคนรวย นี่ ห้องน้ำไปทางไหน คนรวยแต่คนปัญญาอ่อนครับตอนนี้เขากลายเป็นหมาเศรษฐีแล้วนะ มาจริงมาหาอ่ะ หมาเศรษฐีหมาเศรษฐี มึงก็ แล้ว อีกขวด ทำไมคุณไม่ใช้ที่เปิดฝา ไม่ใช่ที่เปิดขวดเคสเคอ่ะ โอ้โห นี่ รออยู่พอดีเลย โอ้โห ไม่น่าเหรอทำไมนะ โอ้โหทีเดียวได้เลย ทีเดียวเลย ไม่ต้องลำบากเลย ขอบคุณครับ โอ้โห คุณมีกันแล้วยังเหรอครับที่เปิด นี่ อย่างเท่ ย่างหอยสไตล์พี่กุ๊ก ลำบากเขาไปเรื่อย แล้วอยากจะบอกว่าเปลืองพื้นที่ด้วยนะ อันนี้มันเค็มอ่ะ ไม่ต้องพูด เขายัง คู่จิ้นใหม่ เขายังไม่รู้จัก ไม่กิน อร่อยนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร ไม่ชอบพี่ ให้กินหอยเอ้ย มานั่งหายใจผิดทีนี่ หายใจกูยังผิดทีอ่ะที่ดูหัวหน้าหายใจผิดที เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันสุกก่อน ใจบาปในระย นี่ก็ เขาตายแล้วมันเป็นปฏิกิริยา เป็นไรนะ เมื่อกี้คือหักคอไปแล้วแบบปฏิกิริยากล้ามเนื้อกระตุก จริงไหมครับพี่ภูมิ ำไม่ได้ยินเมา เป็นกล้ามเนื้อกระตุก เออ ใช่มันเลยกระตุก muscle spasm ครับ เฮ้ย แล้วเขาได้จากเราไปอย่างสงบแล้วครับ ใช่ เออ ล้อเล่นเป็น